ตกหลุมรักทางหูแต่ผู้ชายตกหลุมรักทางสายตาเพราะว่าคนคารมดีอ่ะมันแบบพูดจามันก็แบบอันดับหนึ่งเลยคือต้องรอไม่มีอะไรจะเถียงเลยชอบกินไม่ดังมากเราออกนานๆทีและนานๆทีที่เราออกอ่ะก็คือเราก็จะไปถ่ายรูปลงเพื่อให้คนรับรู้ว่าเราออกแล้วนะก็ฉันรีวิวสปอร์ตบาร์เลยฉันไม่แม้แต่เดินตะก้าวเลยค่ะคือฉันก็ใส่แล้วก็ถ่ายรูปหน้ากระจกแล้วฉันก็ขึ้นไปนอนแล้วค่ะแน่นอนจริงๆหนักกว่าอีกวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนๆนะอัปเดตนิดหน่อยกับสาวๆนะคะแอปเปิ้ลแล้วก็โน่นเล่นเกมอะไรไม่เห็นนัดมาเลยมันไม่ต้องนัดหรอกเพราะว่าพวกเธอเป็นแขกประจำของฉันไม่ได้เจอกันนานไหมหรอกก็ไม่ได้นานหรอกนะเพราะว่าก็นัดเจอกันประจำใช่แต่เพียงแค่แบบเราไม่ได้ถ่ายรายการทุกวันละนิดเฉยๆใช่แต่ก็ยังแบบอยากเจอกันอีกก็เลยแบบชวนมาคือเทปที่เราแบบอยู่กับเพื่อนสนิทจริงๆอ่ะมันมีเรื่องเมานั่นนี่นู่นไปเรื่อยเลยเนาะแล้วมันก็สนุกคนดูก็สนุกจริงๆคือแบบเทปนึงก็คือเล่าไม่หมดอยู่ดีมันก็เลยต้องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจะมากี่เทปก็คือไม่หมดมากรู้สึกว่าเทปนี้จะมากินมากกว่ามันเมานะเพราะว่าอาหารเยอะมากตอนนี้เราอยู่ที่ดาวินคาเฟ่นะคะร้านนี้ก็แบบดีมากบรรยากาศดีอันนี้ก็คือเราก็มาถ่ายรูปกันสปีดี้ควิสวันนี้เราจะมาเล่นกันถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปั๊บนี่เป็นตลกสมัครเล่นมากแล้วก็จะมีคำถามมาให้เราเร็วๆแล้วให้เราตอบพร้อมกัน1 2 3ตอบอย่างเงี้ยพร้อมกันเนาะใช่แล้วก็ใครตอบอะไรก็เพราะอะไรค่ะนักร้องกับนักแสดงอ้าวตรงกันไปหมดเลยแต่เธอเป็นนักร้องไม่ใช่หรอก็จริงๆอ่ะก็ชอบการเป็นนักร้องแต่คิดว่าสิ่งที่แบบเราทำแล้วเราแบบอยู่กับมันได้นานมากๆแล้วก็รู้สึกแบบเป็นทางของเราจริงๆอ่ะคือนักแสดงเพราะนักร้องเราอาจจะยังไม่ได้เก่งแต่นักแสดงเราก็ไม่ได้เก่งกันแต่ว่าเราแบบเรามีอะไรเก่งบ้างคะเราแบบมีประสบการณ์ที่เยอะกว่าการเป็นนักร้องก็เลยคิดว่าถ้าให้เลือกก็ต้องนักแสดงเลยของนุ่นล่ะมันก็ต้องนักแสดงอยู่แล้วเพราะว่ามันร้องเพลงไม่ได้ใครว่าร้องไม่ได้จริงๆมันก็ร้องได้เว้ยแต่ว่าเรามั่นทางนักแสดงมากกว่าของฉันก็ครึ่งกลางๆแหละตอนคำถามนี้ขึ้นมาก็จะแบบยังไงดีวะถ้าตอนนี้เราเหมือนเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้ดีมากกว่าอะไรแบบเนี้ยด้วยแบบบทบาทหน้าที่นะกระโปรงหรือกางเกงเฮ้ยทำไมไอ้นุ่นแปลกนะทำไมถามนุ่นเลยก็ต้องกางเกงที่ปกติก็ใส่แต่กางเกงจริงเหรอแต่วันนี้ใส่กระโปรงแต่ว่าช่วงเนี้ยจะเจอนุ่นคือจะใส่ประมาณเนี้ยตลอดชุดใส่เดี่ยวใส่เดี่ยวแต่เป็นเดรสแบบเรียบๆคลีนแต่ว่ารูปใน IG ส่วนใหญ่ก็หวานๆไงแต่ก็ใส่กางเกงบ่อยแต่มุกกับแอปเปิ้ลก็คือกางเกงอยู่แล้วสบายกางเกงอยู่แล้วไม่ใช่สบายด้วยเพราะว่าเรานั่งไม่เรียบร้อยใช่ถ้าแบบแหกแข้งขาแล้วไอ้กระโปรงที่มุกใส่สั้นๆล่าสุดลง IG กับเสื้อสีขาวที่เราเจอกันแล้วก็เป็นกระเปงค่ะมันเป็นกางเกงข้างในก็คือถ้าแบบสั้นๆส่วนใหญ่ก็จะใส่แบบนั้นชอบงอนหรือชอบง้องอนยังไงก่อนเป็นคนไม่งอนคนแต่ว่าขี้น้อยใจนะแต่ขี้น้อยใจก็คือไม่งอนเคยน้อยใจพวกเราปะเคยน้อยใจที่น้อยใจใครนุ่นไม่น้อยใจแต่น้อยใจมุกเรามุกไม่เคยรู้เลยแกเป็นคนแบบให้ความสำคัญกับวันเกิดไงแต่มุกเป็นคนที่แบบไม่สนใจวันเกิดใครอย่างล่าสุดเขาเกิดตั้งแต่แบบ 3-4 วันที่แล้วมันเพิ่งไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาอะไรเงี้ยเหรอมันมีปีที่ฉันลืมเหรอมีตอนนั้นร้องไห้เลยมุกกับนิชามั้งที่แบบไม่มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไม่ส่งข้อความอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนกลางคืนมาตอนกลางคืนมาเซอร์ไพรส์แต่ว่าหลังจากปีนั้นมุกก็แบบบางปีก็มีแฮปปี้เบิร์ธเดย์ช้าอะไรเงี้ยแบบก็เลยแบบไม่สนใจแล้วว่ามันจะแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไหมเพราะว่ามุกมันจะไม่ได้หรอกใช่อะไรเงี้ยแล้วพอปีล่าสุดแอปเปิ้ลก็เลยบอกว่าอาจจะฉันจะเกิดแล้วถ่ายรูปคู่เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปคู่เดี๋ยวนี้แต่จะลงไม่ลงแล้วแต่ถ่ายไว้ก่อนเพราะว่ากลัวมันลงรูปเก่าอยากให้มันลงรูปใหม่บ้างแค่นั้นเองนี่ก็งอนอยู่แล้วมันไม่งอก็งอไม่เป็นไงก็เลยงอนเป็นอย่างเดียวงอนเพื่อนไหมไม่ค่อยงอนเพื่อนถ้าเพื่อนมีแต่นอยมันมีช่วงเนี้ยที่มันแบบเป็นคนคิดมากกลัวว่าเพื่อนจะโกรธอะไรก็ไม่รู้อยู่แบบวิตกกังวลอ่อนไหวแต่เป็นพูดตรงๆนี้แต่ว่าเซนซิทีฟในคนเซนซิทีฟของมุกเหรอมุกก็กลางๆระหว่างงอนกับงอนะเพราะว่าทั้งคู่ที่นึกได้ในตอนนี้ก็อยู่ก็อยากจะงอนขึ้นมา
รู้สึกว่าเรามีค่า รู้สึกว่าแบบเขาต้องเข้าหาเรา ชอบคนหล่อหรือคนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดีชอบคนคารมดีคือรู้นะว่าไอ้พวกคนคารมดีอ่ะมันคือคนเจ้าชู้เว้ยแต่ว่ามันรู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะตกหลุมรักทางหู แต่ผู้ชายตกหลุมรักทางสายตา เพราะว่าคนคารมดีอ่ะมันแบบพูดจา มันก็แบบเราก็เลยจะตกหลุมรักเราก็เลยไม่สนหน้าตาเท่าไหร่แต่ขอคนสะอาดเท่านั้นเองใช่อันนี้บวกหนึ่งต้องสะอาดส่วนเราคือคนหล่อแล้วแต่เราชัดเจนว่าจะต้นอยู่แล้วนะใช่ชัดเจนมากไม่มีอะไรแบบยากสามารถตอบแทนฉันได้ใช่ใช่ถ้าเกิดคนถามว่าสเปคมุกเป็นยังไงสิ่งแรกที่จะพูดอันดับหนึ่งเลยคือต้องรอไม่มีอะไรจะเถียงเลยเป็นคนแซดหรือคนสตรองแซดสตรองคือเรารู้ตัวอีกทีนึงเราแซดไปแล้วอะแต่เวลาเราอยู่กับเพื่อนเราแบบสตรองมากเลยนะแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บเราแซดจริงๆอะเขาเหมือนจะเป็นคนเข้มแข็งแต่จริงๆอะเขาอ่อนแอที่สุดในกลุ่มเลยมึงจะบอกให้ไอ้นุ่นเนี่ยก็ดูเหมือนแบบเป็นผู้หญิงอ่อนหวานเรียบร้อยอะแต่จริงๆเขาฮิวตัวเองได้ดีอะเขาแข็งแรงมากส่วนมุกอะที่มุกคิดช้าเพราะว่ามุกก็กลางๆแล้วแต่สถานการณ์เลยอะบางทีจะสตรองก็คือแบบไม่สนเลยไม่สนทุบเลยนะทุบเลยถ้าเพื่อนเราอ่อนแออยู่อย่างเงี้ยอยู่ๆก็จะเป็นคนสตรองไอ้นุ่นมีปัญหามุกเองเนี่ยจัดการกับมันแต่ก็จะมีมุมที่อ่อนไหวมากๆอยู่ที่ฉันแบบหลายๆข้อแล้วนะที่ฉันกึ่งกลางยกเป็นข้อเดียวชอบผู้ชายหล่อชัดเจนมานานแล้วโอเคชอบแกล้งหรือโดนแกล้งชอบแกล้งยากจังเลยอ่ะชอบแกล้งหรือโดนแกล้งมันก็ไม่ทั้งคู่เนาะไอ้นุ่นไม่ทั้งคู่เลยอ่ะเป็นคนคอยไกลเกลี่ยไอ้คนแกล้งกับคนโดนแกล้งไอ้เนี่ยชอบแกล้งคนมากไม่รู้เป็นไรชอบแกล้งวันEP24 ทุกปีอ่ะจะต้องโทรไปให้แบบเพื่อนร้องไห้สักคนอะไรเงี้ยมูก็เคยโดนมันแบบเป็นคนแบบเป็นเด็กที่โตมาแปลกๆมีปัญหาแหละอยากให้เพื่อนร้องแต่ตอนหลังเลิกแล้วไม่ทำแล้วเพราะว่าเพื่อนจะไม่คบแล้วแต่ตอนหลังก็เลิกคบใช่มุกก็จะโดนแกล้งอยู่แล้วจากพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นุ่นแปลกแล้วเราก็ยังไม่อยากแกล้งนุ่นมันมีแบบความรู้สึกอะไรบางอย่างไม่อยากแกล้งนุ่นไอ้นุ่นก็ไม่เคยแกล้งเราใช่แต่ทำไมชอบแกล้งฉันล่ะน่ารักน่าเอ็นดูไงล่ะน่ารักโอเคออกกำลังกายหรือชอบกินไม่ดังมากลั่นเลยไม่ไอของฉันเนี่ยทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันไม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่พวกเธอออกบ้างนานๆหรือพวกออกเป็นคอนเทนต์แล้วออกนานๆทีและนานๆทีที่เราออกก็คือเราก็จะไปถ่ายรูปลงเพื่อให้คนรับรู้ว่าเราออกแล้วนะแต่ว่าฉันน่าหนักกว่านะเวลาฉันถ่ายรูปสปอร์ตบาร์ที่ฟิตเนสก็ฉันรีวิวสปอร์ตบาร์เลยฉันไม่แม้แต่เดินตะก้าวเลยค่ะคือฉันจะใส่แล้วก็ถ่ายรูปหน้ากระจกแล้วฉันก็ขึ้นไปนอนแล้วค่ะแน่นอนจริงๆหนักกว่าอีกข้อนี้เป็นเอกฉันท์ชอบเข้าครัวหรือชอบสั่งชอบเข้าครัวไม่อยากมูไม่อยากอยู่ในเทปนี้แล้วดูแย่ตัดอะไรที่ดูแย่ออกนะไม่ทันแล้วจ้ะเอาเหรอให้พวกเข้าครัวพูดก่อนแล้วกันชอบแบบเราแบบแล้วแม่คือตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันแม่พาเข้าครัวตั้งแต่เด็กก็ติดชอบช่วยทำอาหารในครัวอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่าเวลาแบบทำอาหารแล้วก็ให้คนกินอ่ะมันจะมีความสุขเวลาเขาแบบเฮ้ยอร่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมุกก็เลยชอบไปบ้านนุ่นชอบไปบ้านแอปเปิลไงมุกก็กินจริงๆมุกไปนั่งให้แอปเปิลทำกับข้าวให้กินจริงๆอ่ะใช่ไปนั่งให้ทำโดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าเพื่อนเหนื่อยหรือเปล่าไม่ถามด้วยว่างไหมแต่ว่า2คนนี้ทำอาหารอร่อยเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วเขาก็ยังออกกำลังกายกว่าแล้วเขาก็ยังสวยกว่าไม่ใช่ชอบคนที่หน้าตาแบบแล้วเขาดีไปหมดทุกอย่างเลยวะจะทำให้ฉันดูแย่ล่ะชอบระหว่างน้ำเปล่าหรือของมึนเมาน้ำเปล่าอุ้ยเปลี่ยนได้ไหมอะเพราะว่ามุกชอบกินน้ำเปล่าแต่ว่าที่จริงอะก็แล้วแต่โอกาสโอกาสมันเยอะคิดว่าน้ำเปล่ากับน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยคือเราน้ำเปล่า 100% อยู่แล้วมีสิ่งที่ชอบมากกว่าน้ำเปล่าแต่ว่าไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ชอบแอลกอฮอล์เพราะมันแบบขมๆอะไรเงี้ยไม่ชอบอะไรชอบชาเย็นเมื่อกี้ก็รอฟังว่าจะตอบว่าชอบกินเบียร์ชอบชาเย็นเขาสวยค่ะชอบล้างจานหรือกวาดบ้าน
อุ้ยล้างจานเป็นอะไรที่แย่มากเลยอ่ะ ไม่ชอบ ล้างจาน ไม่ได้ คิดไม่ได้ไม่ชอบเลยอะ เพราะอะไรวะเพราะมือเปื้อน มันเปียกอ่ะ นี่รู้สึกว่ามันเป็นเศษอาหารแล้วมันมีกลิ่นอะไรเงี้ยมันแบบมันเลอะเทอะอะ ตอนเด็กๆรู้ป่ะว่าแม่พยายามสอนให้แบบทำความสะอาดบ้าน ให้แบบมุกกับเมฆเลือกเป็นอย่างๆอะไรเงี้ยมุกก็จะชอบเลือกกวาดบ้านเพราะว่าแบบกวาดกับไม่กวาดอะดูไม่ค่อยออก แต่ล้างจานอะคือล้างต้องล้างจริงๆ สงสารเมฆจัง กวาดบ้าน เคียงข้างนะเมฆเคียงข้างนะ เคียงข้างก็มาเป็นพี่สะใภ้สิ โอ้ย มีการดิวกันกลางเทปเกิดขึ้นอีกแล้ว กดดัน บ้านกับโรงแรม โรงแรม บ้าน เอ้า ชอบทั้งคู่เลย ชอบอยู่บ้านอยู่แล้วค่ะไม่ค่อยออกไปไหนบางทีเพื่อนชวนน่ะก็คือวันนั้นก็ว่างเหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากออกจากบ้านอยากอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ย ช่วงโควิดอะฉันก็คืออยู่ตามโรงแรมเพราะว่าไปไหนไม่ได้ คือมันก็คือการเที่ยวของฉันไง แต่แบบว่าบ้านน่ะก็คือชอบมากๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีโซนสัดส่วนของเรา ถ้าแบบว่าถามว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยบ้านมันคือสิ่งธรรมดาไงแล้วชอบไปสเตย์เคชั่นที่โรงแรมเหมือนที่ชอบชวนเพื่อนๆไปนอนไอ้นี่ก็เริ่มติดนิสัยมุกแล้วมุกประทับใจมากปกตินุ่นก็ไม่ใช่ไหมไม่ค่อยเนาะ ไม่ค่อยเจอหล่อนนั่นแหละเยอะเลยเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเทปหน้าเราก็จะมาพูดเจาะลึกเข้าไปอีกเกี่ยวกับเรื่องของการ staycation ของเราสองคนการ spend money ของเราด้วย เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องอันนานกลางวันกับกลางคืน กลาง กลางคื คื น น กลางคืนเป็นเวลาที่เราจะนั่งติดซีรีส์ชอบ นี่รู้สึกว่าแบบกลางคืนแบบเราได้อยู่กับตัวเองแบบได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วอากาศมันเย็นมันไม่ร้อน เพราะกลางวันจริงๆเราชีวิตเราแบบวุ่นวายเนาะไปนู่นไปนี่ไปนั่น กลางวันของฉันน่ะมีแป๊บเดียวเพราะว่าฉันตื่นบ่าย ว้าย เหมือนกัน ใช่เพราะว่าเราชอบเวลากลางคืน ใช่ เอาไว้ง่าย เมืองไทยหรือเมืองนอก เมืองไทยหล่อนทำฉันดูแย่ ไม่เธอดูรักบ้านเกิดไงแต่เราอะ ฉันมีความสุขได้แม้จะเป็นที่นี่ไง เอ้ย เราไม่ค่อยได้ไปไหนไงนานๆไปทีมันก็ต้องอยากอยู่แล้ว ส่วนประเทศไทยมันเราอยู่ประจำอยู่แล้วไง นี่รู้สึกว่าเป็นอยู่เมืองนอกจะแบบตัวเองจะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งเหมือนล่าสุดแบบไปทำผมสีแดงไปแบบไปที่คนไม่รู้จักแบบทำตัวแบบไม่ต้องคีปลุกอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเอนจอยกว่า แต่ก็จริงมันจะเป็นอย่างหนึ่งนะที่แบบคนที่ทำงานในวงการเขารู้สึกกันก็คืออยากจะไปอยู่เมืองนอก รู้สึก ที่ ปลอด ที่ ภั ไม่ ย มี อะ ใครรู้จักเรา ใช่มันจะรู้สึกทำอะไรก็ได้ ส่วนมุกเลือกเมืองไทยเพราะว่ามุกรู้สึกว่าชอบอาหารไทยแค่นั้นนะ อร่อยที่ มา สุด ในแบบต้องแบบมาซัดของเผ็ดๆที่ไทยก่อน ให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาชอบอะไร ทะเล ภูเขา ทะเล ภูเขา มันเปลี่ยนไปตลอดเลยว่ะ ทะเล เวลาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ตอบแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ละเวลาไม่เหมือนกัน เวลานี้ฉันตอบทะเลเพราะว่าฉันแค่อยากไปถ่ายรูปกับทะเลฉันไม่ได้อยากเล่นทะเลนะฉันอยากเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลไม่ เดี๋ยวฉันเป็นภาคพื้นภูเขาเอง เธอชอบถ่ายรูปที่ทะเลอยู่แล้ว ใช่ถูกต้อง คนเนี้ยเขาใช้การถ่ายรูปนำทาง บิกินี่กับวันพีช วันพีช วันพีช ไอ้นี่เราอยากตอบว่าขอเป็นชุดประดาน้ำค่ะวันพีชก็ไม่ใส่ ไม่ใส่ ค่ะ ปกติอะใส่ชุดว่ายน้ำ บอดี้ ใส่แขนยาว สูทใช่ไหม จริง บอ ๆ ดี้ ใส่เป็น สูท แขนยาว แอปเปิ้ลใส่เหมือนเด็กอะใส่สีๆด้วยนะ ใช่สีสดใส ดู ถ้าทู มากเลย พีชก็คือแบบข้างล่างก็ต้องเป็นกางเกง ทูพีก็คือจะให้เห็นเอวแค่นี้แหละ เห็นแค่นี้แหละ ใช่เห็นประมาณเนี้ยเห็นโชว์แค่เนี้ย เขาไม่โปเลยไม่โปเลย ส่วนเราเหรอ เอ้ยแต่รูปที่ลงไอจีไม่นานมานี้ก็ ก็เป็นแบบทูพีครั้งแรก ก็จะโดนตีอยู่นะเราอะ ก็จะโดนเพื่อน ไม่เลียวในมือสั่นไปหมด ใจเย็นๆเพื่อนๆใจเย็นๆเน็ตไอดอลของทะเลคนใหม่ หน้าทุกข์มาก อยากจะหยิบไม้แขวนเสื้อไปตี จะเอาผ้ามาคลุมเดี๋ยวนี้ถือค้า ถือค้า จำไม่ได้ นิหน่อย ไม่นิดอ่ะ อ๋อเหรอ ต้องโดนตี ตี อันนี้ก็เป็นแบบคำถามเร็วๆ ง่ายๆ ของพวกเรานะคะหวังว่าทุกคนจะสนุก แต่ว่าตอนนี้เรากินก่อนแล้วเราก็มาอัปเดตชีวิตนิดๆหน่อยๆของพวกเรากันหน่อยดีกว่า เพราะว่าพอไม่ได้เจอกันแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็จะมีเรื่องราวให้อัปเดตเนาะตอนนี้แบบมีผลงานหรือว่าทำอะไรพิเศษกันอยู่บ้างอัปเดตชีวิตที่สาว อัป ๆ เดตชีวิต ชีวิตมุกก็ไม่มีอะไรหรอกมุกก็ถ่ายวีล็อกแล้วก็เอาแขกรับเชิญเป็นเพื่อน เดี๋ยว ขอ แค่นี้ รีเควสว่าขออยากเจอคนนั้นอยากเจอคนนี้ นี่ก็ทำ YouTube แล้วก็ช่วงนี้กำลังเชิญแบบเพื่อนๆมาร้องเพลง เดี๋ยวก็จะเชิญคุณมุกวรณิตด้วยแต่เดี๋ยวรอคิวก่อน เชิญคุณนุ่นด้วยได้ไหมร้องเพลง ได้ คุณ ส นุ่น อนดิทำคลิปสอนฉันร้องเพลงบ้างสิ แล้วก็เดี๋ยวมีละครมีช่อง 3 มี ว้าว เดี๋ยวมีที่ออน GMM25 ด้วยแต่ไม่ใช่ของ GMM TV อ่า
แล้วของนุ่นล่ะ ของนู่นตอนนี้มีรถ in the house ลง VTV อยู่ แล้วก็ตั้งแต่รอเจนนี่ตังวาครับก็คือขาออนอยู่ เพิ่งนึกออกว่ามี Finding the Rainbow ด้วยกับสิงโต อุ้ยทำไมงานเยอะจังเลยอะค่ะ งานเก่าๆ งานใหม่ๆมาได้นะคะ ใช่ค่ะ ว่างนะตอนนี้ งาน คือ ใหม่ ว่าง ๆมา มา ได้ กเล นะ ย คะ ถามเรื่องหัวใจหน่อยสิมีคนคุยไหมตอนนี้อะ มีนะก็มีคนรู้คนนี้จีบกันอยู่อะไรเงี้ย เออ ตามภาษาแล้วมีคนจีบตลอด คน เว สว ลาย ตามภาษาคนสวยนุ่นชอบคนคารมดีนะคะ ส่วนแอปอะชอบคนที่ไม่ต้องมายุ่งกับแอปมาก ใช่ค่ะชอบคนไม่ต้องมายุ่งกับแอมมาก แต่ถ้าใครจะมาจีบมุกก็ให้ถ่ายรูปหมาลงสตอรี่เยอะๆนะคะ เราก็แถบมุกมาคือแค่นั้นแหละ แล้วก็หล่อค่ะ หล่อค่ะ ชอบคนที่พาเราไปกินข้าวอะแค่นั้นแหละใครพาเราไปกินแล้วอะไรๆเขาได้ใจเลยนะเราเล่นโอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่เรามาอัปเดตงานเมาส์มอยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนมากๆ ยังอยากมาอยู่ไหมอะ เพื่อนกำลังจอยกับการกินอยู่ ยังอยากมาอยู่ไหมมุกวันนี้ มาอยู่แล้ว อยู่แล้ว ไม่มีวันหมด ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้แล้วก็ผลงานด้วยนะคะฝากไอจีอีกทีตึงๆ เด้ง เด้งขึ้นมา พวกเราอะก็ยังอยากไปต่างประเทศกันอยู่อย่างที่บอกเมื่อกี้จะเป็นยุโรปหรือว่าเอเชียพวกเราก็ไปได้ลูกค้าเข้าได้นะคะวายอ มายอค่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะทำท่าพร้อมกันมุกวันละนิด มุกวันละนิด บ๊ายบาย